ดีเราออกทริปกันค่ะไปเก็บรายละเอียดด้านนอกมานะคะไปเยี่ยมชมหน้าร้านมาว่าสินค้าแอนด้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับคลิปที่ผ่านๆมาลูกค้าชื่นชอบนิยมกันมากน้อยขนาดไหนก็ต้องขอบอกนะคะขายดีจริงๆค่ะหลังจากที่เราให้ข้อมูลในเรื่องของตัวสินค้าทุกตัวที่ผ่านมาในตัวนิวก็เสียงตอบรับก็ดีหน้าร้านบอกว่าของขายดีขึ้นกว่าเดิมของก็ขาดเราจะทำให้ว่าเราเติมของไม่ทันนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอเช่นกันนะคะวันนี้ก็จะเป็นของเด็กค่ะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะแต่เป็นผู้หญิงนะน้องผู้ชายยังไม่มีนะคะค่ะเรามาดูกันวันนี้มีสินค้าตัวไหนบ้างนะคะค่ะก็ละเลยไม่ได้เลยกับตัวคาแรคเตอร์นะคะโพนี่ค่ะไม่เอ่ยสีสันสวยงามโพนี่นะคะรุ่นนี้ชื่อว่า 4BB05 นะคะรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด3สีที่ดิฉันถือจะเป็นว่าสีม่วงเราเรียกว่าสีม่วงนะคะแล้วก็สีชมพูนะคะแล้วก็สีโอรสนะคะเห็นไหมคะสีออกหวานใช่ค่ะสำหรับน้องๆหนูๆผู้หญิงนะคะแล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะเลือกรองเท้าให้น้องๆนะคะให้หนูหลานกันดูสิคะความปานี่ของตัวสินค้าที่แอดด้าตั้งใจผลิตและมอบให้กับคุณลูกค้าเราอย่าใช้คำว่ามอบดีกว่าเนาะใช้คำว่าเป็นความต้องการของลูกค้าที่อยากจะได้รองเท้าสักคู่หนึ่งไว้ให้บุตรหลานของท่านได้ลองสวมใส่แอดด้าจะคำนึงอันดับแรกเลยคือความปลอดภัยสำหรับเด็กหนูๆนะคะเพราะว่ารองเท้าขนาดนี้ค่ะก็จะเป็นเด็กที่กำลังจะหัดเดินก็อยู่ประมาณสักจะขวบประมาณ 8-9 เดือนถึงประมาณปีครึ่งนะคะไซส์จะเป็นไซส์3ถึงไซส์6นะคะเป็นตัวโพนี่นะคะวัสดุของมันมีอะไรบ้างนะคะตัวด้านหน้าเลยนะคะจะเป็นผ้า PVC นิ่มนะคะเวลาน้องๆใส่หูใส่แล้วจะไม่ระคายเคืองเท้านะคะซับด้วยผ้าไฮเกตด้านในผ้าขนนะคะจะไม่ได้สีเสียดสีกับตัว PVC นะคะแล้วก็สกรีนด้วยลวดลายของตัวโพนี่นะคะแล้วเราก็จะมีตัวโพนี่น้อยๆตัวเล็กๆนะคะตัวนี้เป็น TPR นะคะพื้นนี่เราดูพื้นกันสักนิดนึงจะเป็นยังไงบ้างนะคะพื้นก็ยังเป็น PVC เหมือนกันนะคะสกรีนลวดลายนี่ค่ะสกรีนลายดอกไม้สวยงามนะคะด้านข้างเราจะเป็นเวลโก้เทปเป็นตัวขนแปะๆค่ะที่เราจะเรียกกันว่าแปะๆนะคะผ้าขนติดนะคะเกาะอย่างแน่นแล้วก็แถมด้วยตัวดอกไม้นี่หวานเชียวค่ะสำหรับคุณหนูนะคะนี่เลยนะคะส่วนด้านหลังเนี่ยละไม่ได้เลยความสำคัญมากนะคะตัวเนี้ยต้องอยู่กับพื้นจริงๆเพราะว่าน้องกำลังหัดเดินอาจจะลื่นถลายก็ได้เราก็ใช้ตัว TPR นะคะเป็นยาง TPR ให้ความหนึบเวลาน้องได้ก้าวเดินนะคะแล้วก็สกรีนสวยงามแอดด้าให้มีมิตินิดนึงนะคะให้มีมิตินิดนึงในเรื่องของการเดินให้คล้ายจะต้องบอกว่าเหมือนกับยางล้อรถยนต์ที่มันจะต้องมีร่องมีอะไรสักนิดนึงเพื่อเวลาเดินแล้วมันเกาะกับพื้นนะคะแล้วก็จะบอกว่าแอนด้าเบบี้ค่ะสำหรับหนูเลยนะคะขาดไม่ได้เลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ห่วงคุณหนูกำลังเดินเรื่องเสียงเวลาเดินไปไหนเงียบๆเนี่ยบางทีเราจะไม่ทราบว่าบุตรหลานของเราอยู่ตรงไหน
เรามีตัวนี้เลยค่ะเห็นไหมคะเดินแล้วได้ยินเสียงข้อดีเลยนะคะสำหรับรองเท้าที่มีเสียงเรารู้ว่าบุตรหลานของเราอยู่ตรงไหนแล้วสิ่งประเด็นเลยจูงใจให้น้องเนี่ยสวมใส่เพราะว่าเดินแล้วมีเสียงเด็กบางคนเนี่ยพอเดินนิดนึงจะให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มเสียงนี่แหละค่ะจะเป็นตัวล่อเลยพอเดินแล้วมีเสียงปิ๊ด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 น้องเขาก็อยากจะเดินทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ต้องอุ้มน้องด้วยเห็นไหมคะเป็นไงคะสวยไหมเอ่ย3 สีชมพูม่วงวันโอรสและเรื่องแพคเกจจิ้งของมันลืมไม่ได้เลยสวยงามนะคะเห็นไหมคะด้านหน้าจะมีตัวคาแรคเตอร์ติดไว้ให้สวยงามดูเด่นเลยค่ะกล่องสวยงามสีสันโดนใจคุณหนูมากเลยแล้วข้อสำคัญแอดด้ายังไม่ละเลยนะคะด้านหลังจะบอกไซส์ของเท้าขนาดของเท้าสามารถดูความยาวตรงนี้ได้ว่าบุตรหลานของเราเนี่ยความยาวเท้าขนาดไหนละและต้องใส่รองเท้าคู่นี้ไซส์อะไรดูได้เลยค่ะจากไซส์มาร์คด้านหลังกล่องนะคะจะบอกเลยนะคะว่าความยาวเท้าเราเท่านี้ขนาดนี้จะเหมาะกับรองเท้าไซส์อะไรนะคะนี่ค่ะนี่นะคะสวยงามค่ะสามารถจัดเก็บเป็นกล่องที่เก็บสินค้าได้เลยนะคะไม่ต้องไปหากล่องอื่นมาเก็บรองเท้ารุ่นนี้นะคะมีที่แขวนให้ด้วยเห็นไหมคะเก็บก้อยค่ะสินค้าแอดด้านะคะเราใส่ใจทุกมิติฝากไว้นะคะสำหรับ 4BB 05 B1 นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ